สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่น Persona 3 Reload ตั้งแต่เริ่มเกมจนมาถึงเจอบอสไฟครั้งแรกในรถไฟโมโนเรลกันนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะ Where's Iwatodai? ตัวเราเองก็ไม่เคยเล่น Persona 3 ภาคออริจินอลเหมือนกัน ดังนั้นเราจะมาเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกกันเลยนะคะ ช่วงแรกเราสตรีมเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยเสียงจากสตรีมอาจจะมี2ภาษานะคะเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะตัวเอกของเราเดินทางมาถึงสถานีอิวาโตไดแต่อยู่ดีๆบรรยากาศก็วังเวงนะคะ โอ้โอ Okay, this is already creepy. That's a lot of blood. Okay, maybe I have to go to the mall area. ด้านนอกสถานีเองก็มีเลือดเต็มไปหมด There's so much blood. What are you talking about? เนื่องจากเราต้องไปหอพักเราจะต้องเดินผ่านห้างอิวาโตไดสตรีทมอลล์ซึ่งเราจะเจอกับวัตถุหน้าตาเหมือนโลงศพ What's that? แต่ตัวละครเราชิลมากเลยนะคะ Coffin-like object. Is this a coffin? Yes. Welcome. เมื่อมาถึงหอพักเราจะเจอกับเด็กผู้ชายซึ่งเขาจะให้เราเซ็นสัญญา There's no one. You're late. I've been waiting a long time. If you wish to proceed, sign your name here. It's a contract. Shouldn't he be more panicky? โดยเราจะต้องยอมรับผิดชอบการกระทำทั้งหมดของเรานะคะ All it says is that you accept full responsibility for your actions. Time is something no one can escape. หลังจากเราตั้งชื่อตัวละครแล้วเด็กคนนี้จะบอกว่าเราไม่สามารถหนีจากเวลาได้แต่ก็อยากจะเริ่มแล้วนะคะ For your eyes. Who's he? ตอนนี้เราเจอกับเพื่อนร่วมหอมิซุริคิริโจกับยูคาริทาเคบะ Decision to assign him here. He'll eventually be moved to a room in the boys' dorm. ดูเหมือนพวกเขาไม่มั่นใจว่าเราจะอยู่ที่นี่ได้ไหมแต่ต้องลองดูนะคะ I guess ดู we'll มี see. รับลมคมในสุด Oh. I remember I have to go school by myself on Persona 5 and I get lost in Shinjuku Station. ๆ ตอนนี้เราจะไปโรงเรียนกันนะคะ That was so bad. I can't find it. Ah, it is This is how Odaiba. we'll be getting to school every day. It's a monorail. Pretty cool, huh? It is Odaiba. I honestly love the ride here. It almost feels like we're flying over the ocean. I think. Oh, by the way, our school's at the last stop on this line. It's called Tatsumi Port Island. I'm just gonna talk with people first. เราสามารถคุยกับเพื่อนและสำรวจโรงเรียนได้ True man should always carry the fiery soul of a samurai within them. เมื่อจบวันแรกเราจะได้พบกับจุนเปอิโอริเพื่อนร่วมชั้น Junpei. So he's our Ryuji, I guess. Have you seen the newspapers lately? There's a lot going on. ส่วนตอนเย็นเพื่อนร่วมหออีกคนคุยกับคิริโจเรื่องอาพาธีซินโดรมหรือโรคไม่ยินดียินร้ายที่อยู่ดีๆก็มีมากขึ้นเรื่อย Symptoms prior. It's been quite a topic of discussion. ๆ หลายคนบอกว่าเกิดจากความเครียดแต่ทั้งสองบอกว่าต้องเป็นสิ่งนั้นแน่ Yeah, right. It's gotta be them. Nothing happened yet. That's kind of weird. It's already 3 days. ๆ ในช่วงแรกของเกมเราจะไม่สามารถทำอะไรได้มากนะคะ ก็จะไหลตามเนื้อเรื่องไปก่อน Good evening. วันถัดมาหลังเลิกเรียนเราจะพบกับท่านประธานในกรรมาธิการโรงเรียนชูจิอิคุสึกิ I apologize for the confusion regarding your accommodation. เขาบอกว่ามีปัญหาในการจัดห้องนอนเรานิดหน่อยและถามว่าเราอยากถามอะไรไหม Per room assignment. Is there anything you'd like to ask? Okay. There are only ซึ่งเขาจะบอกว่าเขามาต้อนรับเราและหอนี้มีนักเรียน4 คนซึ่งก็คือเรายูคาริคิริโจและอากิฮิโกะซานาดะซึ่งก็คือผู้ชายที่เราเห็นเมื่อวานนะคะ Oh, yeah. I saw him yesterday. I hope you all get along. You saw นอกจากนี้เราสามารถบอกเรื่องที่เราเห็นที่สถานีวันแรกได้ ถึงแม้ยูคาริจะเคยบอกว่าไม่ให้เราบอกใครนะคะ probably just tired. แต่ท่านประธานแค่บอกว่าเราคงเหนื่อยไม่ต้องกังวลไป Hello there. ฉากจะตัดมาที่ประธานคิริโจและยูคาริคุยกันในห้องปฏิบัติการ โดยทั้ง3 คนแอบดูเรานอนอยู่นะคะ He's currently fast asleep.
Mr. Chairman, do you think he's... Well, let's wait and see for now. The dark hour is approaching. ท่านประธานบอกว่า Dark Hour ใกล้เข้ามาถึง Okay. Come on, what do you say? Kirijo. is now 12 a.m. ทันใดนั้นก็จะถึงเวลาเที่ยงคืนนะคะ Yep. Finally, something happening. What the? Oh. What's happening to me? Okay. Something very weird happened. He's still sleeping. The dark ตอนนี้ท่านประธานจะอธิบายว่า Dark Hour จะเกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนซึ่งเป็นเวลาที่ซ่อนอยู่ hidden hour. During this time, an ordinary คนทั่วไปจะแปลงร่างเป็นโลงศพและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น oblivious to all that occurs. He may be asleep, but he's definitely experiencing the dark hour. แต่เราไม่ได้กลายร่างตอนนี้อยู่ที่ว่าเรามีความสามารถหรือเปล่านะคะ Potential. Are we in the room now? Velvet room. ส่วนตัวเราเองจะมายังห้อง Velvet Room และพบกับอีกอร์และอลิซาเบธ Hey. Welcome to the Velvet Room. This place exists between dream and reality, mind and matter. Only those who have signed the contract can enter this place. โดยเราได้ถูกกำหนดชะตาชีวิตให้ใช้พลังที่เก่งกล้า Ability. และเราต้องการความช่วยเหลือจากอีกอร์ To do so. I โดย only เขาขอให้เราทำตามสัญญาและรับผิดชอบต่อการกระทำทั้งหมดของเรานะคะ วันรุ่งขึ้นหลังเลิกเรียนจุนเปย์จะชวนไปกินข้าว เราจะปลดล็อกบริเวณใหม่แต่ยังสำรวจไม่ได้นะคะ Okay. Welcome back. ก็กลับมาที่หอคิริโจที่จะดุที่เรากลับบ้านช้าและให้เราขึ้นนอนตามเคย Command room speaking. ซึ่งคืนนี้ทั้ง3คนแก่เราดูเหมือนเดิม You're not gonna believe it. ท่านใดนั้นอากิฮิโกะจะติดต่อมาว่าเจอแชโดว์ตัวใหญ่มาก และเขากำลังมุ่งหน้ามาบ้าน I'm almost back. Just letting you know in advance. Why do you bring enemy to your home Is it one base? of them, Sanada-kun? Yeah, but not an ordinary one. What was that? You've got to be kidding me. ตอนนี้คิริโจกับอากิฮิโกะจะสู้ Takeba, go up. โดยให้ยูคาริมาปลุกเราหนีไปทางข้างหลังนะคะ But what about you two? แต่สุดท้ายเราโดนหลอกว่าต้องหนีขึ้นมาบนดาดฟ้าแทน No way. Ooh. That's it. One of the monsters that attacked us. It's a shadow. It's here. Wait. ตอนนี้เราจะเข้าสู่การต่อสู้ครั้งแรกกันนะคะ Go on. Oh god. So
Oh my god. From the sea of thy soul I come. I am Orpheus, master of strength. Just as we thought. Is it over? No! Get away from me! Okay, I think we're in battle now. Those shadows! Did they break off from that other one? Okay. Oh. Should I use Persona? I don't think so. It looks easy. I don't think I need Persona. Oops. Are you okay? Oh, come on! จบการต่อสู้เราจะสลบและกลับมาที่เวลเวทรูมโดยอีกอจะอธิบายว่าเพอร์โซนาคือหน้าตาของบุคลิกที่จะเผยออกมาจากการกระตุ้นโดยสถานการณ์ภายนอก Think of it as a mask. เพียวเสมือนหน้ากากที่ปกป้องเราเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบาก The power of a persona is the และพลังของเพอร์โซนาคือพลังของจิตวิญญาณซึ่งหล่อเลี้ยงด้วยความสัมพันธ์ที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น one's bonds. As you form ๆยิ่งโซเชียลลิงก์หรือสายสัมพันธ์ของเราแกร่งขนาดไหนเพอร์โซนาของเราก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ social links will gradually develop. เราหลับไป1 สัปดาห์เลยนะคะ That's fast. It's like 17 already. This was a while ago, เป็น but มาอีกทีที่โรงพยาบาลยูคาริจะเล่าถึงชีวิตเธอให้ฟัง supposedly my dad died in the blast, but nobody really knows what happened. พ่อของเธอเสียชีวิตในการระเบิดซึ่งตอนนั้นเขาทำงานอยู่ในแลบคิริโจ Lab run by the Kirijo group. Hmm. So I'm hoping เธอก็เลยอยู่ที่นี่เพื่อสืบดูนะคะ find out more about it. Normal people don't realize it. พอเรื่องขึ้นหลังจากเลิกเรียนเราต้องไปหาท่านประธานที่ห้องปฏิบัติการ That's not what makes the dark hour so interesting. ซึ่งทุกคนจะอธิบายสถานการณ์เรื่อง Dark Hour ให้เราฟัง Those creatures. We call them shadows. รวมถึง Shadow สิ่งมีชีวิตที่โจมตีคนที่ไม่อยู่ในโรงศพ Attack anyone who roams free outside the coffins. It และเป็นหน้า sounds ที่ของเราในการปราบ Shadow pretty exciting, huh? We are the specialized นอกจาก extracurricular นี้ทุกคนยังเป็นส่วนหนึ่งของชมรม C C's for short. Special Excursion Squad. Okay. On paper, we're classified as a school club, but in reality, this group is dedicated to defeating the shadows.
โดยคิริโจเป็นประธานชมรมและท่านประธานเป็นที่ปรึกษาชมรมนะคะ Advisor. โดยแชโดว์จะกินจิตวิญญาณของเหยื่อและทำให้เหยื่อกลายเป็นโรคอาบาทิซินโดรมที่ระบาดอยู่ในตอนนี้ Although rare, ท่านประธานอธิบายว่าบางคนสามารถสัมผัสถึงดาร์กอัลเวอร์ได้ some may even บางคนยัง awaken สามารถใช้พลังเพอร์โซนาในการสู้แชโดว์ shadows. That's known as persona, the power you called upon the other night. What he's trying to say is, we want you to join us. ซึ่งตอนนี้เราจะได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมชมรม We'd like you to lend us your strength. Oh yeah, full Arcana. ซึ่งเราจะปลดล็อกโซเชียลลิงก์อันแรกกับชมรม C เป็นอาคาน่าฟูนะคะ It's the end of everything. คืนนี้เราเจอกับเด็กผู้ชายคนเดิม เขาบอกว่าจุดจบกำลังมาถึง โดยเราได้ปลุกพลังโพสนาและเป็นพลังพิเศษที่สามารถปลุกโพสนาได้หลาย Looks ตัว like นะคะ you've awakened to your power. And what an unusual power it is. I bumped into him the other night. วันรุ่งขึ้นเราจะตื่นมาตอนเย็นเลย และอากิฮิโกะค้นพบว่าจุนเปก็เป็นผู้ใช้เพอร์โซนาซึ่งเขาจะย้ายมาอยู่ในหอพักกับเรานะคะ He agreed to help out. With this many people, อากิฮิโกะบอกว่าตอนนี้เรามีคนมากพอแล้วก็สามารถไปสำรวจหอคอยทาทารัส You mean Tartarus? Tartar sauce? What? it's a place ที่อาจมีกุญแจสำคัญเกี่ยวกับดาร์กอัลเวอร์ได้ Dark Hour. Or so we think. But Senpai, what หลัง about เลิก your เรียนวันรุ่ง injury? ขึ้นเราจะประชุมเพื่อออกไปสำรวจทาทารัสกันนะคะ Iko's still recovering from his wounds. โดยอากิฮิโกะยังบาดเจ็บอยู่ เขาจึงจะไปด้วยแต่ไม่สามารถเข้าร่วมการสำรวจได้ Yeah, I know. It's crazy. The first pilot of Persona 5 is also a school. เมื่อมาถึงโรงเรียนตอนเที่ยงคืนโรงเรียนจะกลายร่างเป็นหอคอยทาทารัส All right, let's head inside. Are you ready, leader? I am, I guess. ตอนนี้เราจะรับหน้าที่เป็นหัวหน้าในการสำรวจ That's the spirit. Wait, are you saying you can see this place from all the way out there? เพอร์ซนาของคิริโจมีพลังช่วยดูแลเส้นทางเพราะแผนที่ของทาทารัสจะเปลี่ยนทุกวัน Tartarus actually changes from day to โดยเธอจะให้กำลังเสริมจากภายนอกขณะที่เราสำรวจกับจุนเปและยูคารินะคะ provide outside support. All right, let's ตอนนี้คิริโจจะสอนเทคนิคในการต่อสู้ให้กับเรานะคะ When faced with an enemy, you have two primary options for fending them off. The first option is to use your equipped weapon. Uh-huh. The second option is to use your persona. But remember, every persona has its own strengths and weaknesses. This is our chance. Let's call out the นอกจากนี้ต้องเก็บหีบรวมถึงเก็บการดหลังจบการต่อสู้ซึ่งจะให้โฆษณาสกิลเงินหรืออื่นๆตามที่เราเลือกนะคะ Looks like you found a teleporter. หลังจากเคลียร์ทั้งชั้นแล้วเราจะได้พบกับเครื่องเทเลพอร์ตพาเรากลับมายังทางเข้า ซึ่งทุกคนดูเหนื่อยผลจากดาร์กอัลเวอร์ดังนั้นเราจะกลับหอกันนะคะ วันรุ่งขึ้นเราจะเจอกับเพื่อนร่วมชั้นเคนจิโทโมชิกะซึ่งดูเหมือนจะสนใจเรื่องที่เรากับจุนเปสนิทกับยูคาริ Please welcome the new president, Mitsuru Kirijo. นอกจากนี้คิริโจได้รับตำแหน่งเป็นประธานนักเรียน Thank you. You can say that again. She's got this และเราจะรู้เพิ่มเติมว่าตระกูลคิริโจเป็นเจ้าของโรงเรียนนี้นะคะ School's owned by the Kirijo group, right? Do we even have money? หลังเลิกเรียนจุนเปจะชวนเราไปห้างพาวโลเนียมอลซึ่งก่อนจะออกจากโรงเรียนเราจะเห็นสาวๆรุ่นอากิฮิโกะเพียบเลยนะคะ I want the two of you to meet me at Polonia Mall. แต่เขาไม่สนใจและขอให้เราส่งคนไปหาที่สถานีตำรวจในห้างด้วย Got it? This is Officer Kurosawa. โดยเราจะพบกับเจ้าหน้าที่คุโรซาวะซึ่งเราสามารถซื้อขายอาวุธเสื้อผ้าและของที่เราเจอในทาทารัสได้นะคะ Oh, money. Nice.
Starting today, you're free to use your after school hour however you wish. หลังจากตอนนี้เองเราจะมีอิสระในการใช้เวลาหลังเลิกเรียนอย่างไรก็ได้แล้วนะคะ Okay. However, the number can get any limit. Think carefully about spending time and plan ahead. ดังนั้นตอนเช้าเราก็เข้าเรียนโดยบางครั้งเราอาจจะต้องตอบคำถามให้ถูกต้องเพื่อที่จะได้ชามหรือคะแนนเสน่ห์เพราะเพื่อนๆจะมองว่าเราเก่ง คำถามถูกควรได้ academic ขึ้นแล้วเป็นสอบ Should I? Let's do a bit. หรือเราจะหลับระหว่างเรียนเพื่อรับคอเลจหรือคะแนนความกล้าหาญที่เรากล้านอนต่อหน้าอาจารย์หรือตั้งใจเรียนเพื่อรับอะคาเดมิกหรือคะแนนความรู้ก็ได้นะคะ ตั้งใจนานๆจะได้ตั้งใจเรียนกับเขาบ้าง I haven't buy stuff for Junpei yet so จนหลังเลิกเรียนกับตอนเย็นเราก็สามารถซื้อของเช่นอาวุธหรือยาซึ่งมีส่วนลดในวันเสาร์ Whatever you need. You made up your mind? I'll tell you all about my secret. หรือจะทำกิจกรรมที่ใช้เวลาอย่างนัดกับเพื่อนเพื่อสร้างโซเชียลลิงก์ใหม่ๆเช่นไปกินราเมงกับเคนจิและเราจะได้อาคาน่าแมจิเชียน Oh he's someone huh Better not think you're getting the easy treatment just because you joined mid-season. หรือเข้าชมรมวิมสำหรับอาคาน่าชาริออตก็ได้นะคะ Oh I think I get a new Akana นอกจากนี้เรายังสามารถกินอาหารเพื่อเพิ่มคะแนนด้านต่างๆทำงานพาร์ทไทม์เพื่อรับเงินและคะแนนซึ่งเมื่อทำกิจกรรมแล้วเวลาจะผ่านไป ด้เงิมเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นถ้าวันไหนเราจะไปทาทาระเราต้องไม่ทำอะไรเลยช่วงตอนเย็นแล้วบอกมิสลีว่าเราจะไปสำรวจนะคะ Yes. Careful. The enemy's nearby. บางทันที่เราสำรวจจะเจอแชโดว์ที่เก่งกว่าปกติขวางทางอยู่ปกติชั้นแบบนี้จะมีเครื่องเทเลพอร์ตเราควรกลับมาเซฟที่ทางเข้าให้เรียบร้อยก่อนไปต่อนะคะ Let's see. เราจะแบ่งเวลาสำรวจยังไงก็ได้เลยค่ะปกติเราจะเร่งไปให้มากที่สุดจนกว่าทุกคนจะ SP หมดจริงๆเราจะกลับลงมาในชั้นที่มีเครื่องเทเลพอร์ตที่ขึ้นลงได้เพราะเทเลพอร์ตบางอันจะสามารถลงได้อย่างเดียวและกลับขึ้นมาชั้นเดิมไม่ได้นะคะ Let's see. เมื่อสำรวจถึงชั้น 22 เราจะเจอทางตันไปต่อไม่ได้ ตอนนี้เราก็ชีวิตตามปกติสร้างโซเชียลลิงก์กับคนต่างๆ อัพสกิลซื้อของจนกระทั่งน้องผู้ชายจะมาเตือนเราก่อน1 สัปดาห์ล่วงหน้าว่าพระจันทร์จะเต็มดวง และความยากลำบากกำลังจะมาถึงนะคะ กำลังจะมานะคะ ข้อควรระวังก็คือวันพระจันทร์เต็มดวง เราจะเซฟเกมไม่ได้และทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นวันก่อนหน้าเราจะต้องเตรียมตัวและเซฟเกมให้เรียบร้อย อ้าวอยากซื้อไทยากิอ่ะโอ้เจอสัญญาณนะคะ คืนนั้นมิสลิจะจับสัญญาณแชโดว์นอกทาทารัสได้จากรถไฟโมโนเรล Things not right. Reading is too big. ใหญ่เกินกว่าที่คิดนะคะ I've never detected an enemy of this size. ไม่น่ากลัวจังเลยค่ะ Wait. Is it like that huge one from last month? เหมือนเดือนที่แล้วนะคะ I think so. So that's a person, right? Like a passenger? ใช่นะคะ Even transmog. Yippee. ทุก But คน these guys aren't gonna remember a thing of all this, yeah? ทุกคนอยู่ในโรงศพแล้วนะคะ ดังนั้นเราต้องขึ้นรถไฟไป แต่เราจะโดนล็อกและเจอกับแชโดว์ เฉย Damn! It won't open! โอเคนะคะ ต้องสู้แล้ว What's wrong? What happened? The enemy is acting strangely. I have a bad feeling about this. โอเค Don't go after it, we're gonna lose it! ทำไม่ตามปะ You're in command right now. โอเค What do you think of the situation? I agree. It would be dangerous to chase after it blindly. So what if it's dangerous? We can't just stand here and let it get away! เราพยายามเลือกที่จะระวังแต่จุนเปไม่รอและรีบวิ่งตามแชโดว์ไป Problem! Do it myself! ไม่ Hey, wait! There he is! Oh no, he's surrounded by enemies! We gotta help him, quick! เรากับยูคาริต้องสู้ตามมาเรื่อยๆจนมาเจอจุนเป I've got it under control! ไม่อ่ะ Let's go!
นั่นสิ ซึ่งหลังจากสู้จบรถไฟจะถูกควบคุมโดยแชโดว์ให้เคลื่อนที่ What? Is that really okay? This doesn't look good. If we don't stop it, it's going to crash into the next train. เอามาหยุดนะคะ ชนกับรถไฟคันหน้าแน่ๆนะคะ ซึ่งเราต้องเอาชนะให้ได้ก่อนรถไฟของเราจะไปชนกับรถไฟขบวนอื่นนะคะ Calm down and listen. โอเค ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วล่ะตอนนี้ There it is. The hell is this? เออ That's our target? It has to be. There's nowhere else to go. Approaching the other train. Hurry! ไกลสุด Hurry? What are we even supposed to do here? มาต้องสู้ละ ทำไมชีต้องนั่งเซ็กซี่ขนาดนั้นนะคะ I've never seen one this big before, but there's no time. We have to end this now. โอ้ my god นะคะ นับถอยหลังด้วยอะ เราจะมีเวลาสู้ 30 นาที โดยแชโดว์ตัวนี้จะไม่แพ้อะไรเลย มีเวลาครึ่งชั่วโมงในการสู้นะคะ โอ้ my god โหดมากนะคะ Pull the trigger. เฮ้ย เมื่อกี้เราใช้ท่าอะไรไปอะลืมอะอ๋อ โอเค What now? They won't lose. โอเค Can't stop now. โอเค เราวีคไอซ์เหรอ แย่ละ That's right. One of us been knocked out. ฮะ เดี๋ยวนะ ตายเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ หลังจากสู้ไปสักพักรถไฟจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นแล้วเราจะเหลือเวลาแค่ 11 และ 4 นาทีนะคะ เฮ้ยเหลือ13 นาทีเลยเหรอ แรงมากอ่ะ We gotta take it down soon. เฮ้โอ้ และบางครั้งบอสจะเรียกลูกสมุนออกมาด้วย Reinforcements. Just what we needed. ตัวนี้แพ้อะไรนะ ไม่รู้อีก แบบนึงนะคะ ตอนแรกเราไม่ได้ฮิลมาเลยแพ้นะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญเลยก็คือต้องฮิลชีวิตมาให้เต็มรวมถึงกินของเพิ่ม SP มาให้เรียบร้อย ออโต้รีคอเวอรี่แล้วก็เรา SP ต่ำมากเลยนะคะ โอเคนะคะรถไฟสั่นนะคะ Sped off the monorail. โอเคค่ะโมโนเรลวิ่งเร็วขึ้นนะคะ Time until impact. ตอนนี้เราเหลือ 13 นาทีครึ่งนะคะ เราสามารถใช้ตัวเอกกับจุนเปสู้โดยให้ยูคาริคอยฮิลให้ก็ได้นะคะ ก็พยายามอยู่นะคะ โอเค I have to do this. ระหว่างนี้ช่วยจุนเปหน่อยเราพยายามจะคิวกันไว้นะคะ โอเค Dude, โอเค Pull the trigger. Help me. that was close. What's next? จะตายยังเด้อ แสดงว่า strategy 2-1 นี่ดีอยู่แล้วเนี่ย High Pietress Taro นะคะไพ่ Taro ของ High Pietress นะคะ โอเค Did we make it in time? ทำทันไหมคะ Hey, wait! Why are we still moving? ทำไมเลยขยับอยู่นะคะ We're going too fast. We need to put on the brakes or. ต้องเบรกนะคะ What are you waiting for? You're coming up on the next train fast. เร็วเข้าแล้วค่ะ Damn it! I don't know how to stop this thing! หยุดไม่เป็นนะคะ เมื่อสู้จบรถไฟจะไม่หยุดวิ่ง แต่เราจะวิ่งเข้าไปหยุดรถไฟได้สำเร็จ เราจะไปดึงเบรกเลยนะคะ เพราะว่าโมโนเรลที่โอเดบะไม่มีคนขับเนาะ รอดไหมนะคะ Did we stop? หยุดไหมนะคะ หยุดแล้วล่ะ I
I think so. เรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปดึงเบร Do ก you เรีย read บร้อย me? Is everyone all right? ทุกคนโอเคไหมนะคะ The team did a great job. โอเคนะคะเราทำได้ดี We นะ learned คะ a lot in a surprisingly short time. But what was up with the shadows? นั่นน่ะสิแช They've โด never มาจากไหน done นะคะ something like hijacking a train เพราะว่า before. ไม่เคยมีแบบมาปล้นรถไฟอย่างนี้มาก่อนนะคะ นี่แบบเกินไปแล้วนะคะ I'll be looking into the matter. เดี๋ยวจะสืบให้ดูนะคะ จะสืบดูให้นะคะ Does this mean แสดงว่าเริ่มแล้วใช่ไหมคะ Let's not jump to any conclusion. อย่าเพิ่งด่วน For สรุป now, นะคะ we should study their behavior for ตอนนี้ patterns ก็ of ลองดู clues. แพทเทิร์นกับพฤติกรรมไปก่อน We นะคะ can't afford to keep waiting for them to make the first เรา move. ไม่สามารถรอให้พวกมันเริ่มลงมือได้นะคะใครส่งข้อความมา Hello, this is Elizabeth อ speaking. อลิซาเบธฮะ โดยคืนวันรุ่งขึ้นเราต้องไปหาอลิซาเบธเพราะเธอมีไซเควสให้เราทำนะคะ โอเค There is a matter I would like to discuss with you. โอเค Are you accepting a request? วันนี้ก็จบกันแล้วกับบอสไฟครั้งแรกนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ